แกดเจ็ตมาโชว์วันนี้เสนอตอนโคมไฟหัวใจนะครับ ตัวนี้ครับก็เห็นเป็นไหนโคมไฟนะก็เป็นหัวใจนะครับปกติเราก็เลยลองแตะจึ๊บแค่แตะนะครับก็มีไฟครับมีไฟ2 ระดับนะครับตัวนี้สว่างโล่เลยต้องโฟกัสหน่อยอยากให้เห็นตอนปิดไฟอ่ะลองปิดไฟสิปิดไฟแล้วสวยเลยนะครับโอ้อีกระดับนี่สว่างมากนะครับก็สวยงามนะครับตัวนี้ก็ต้องเปิดสวิตช์ด้านหลังนะครับข้างล่างนะครับเปิดไฟได้แล้วแล้วก็จะมีสายนะครับpower มาให้นะครับเสียบไฟเข้านะครับตัวนี้ถ้าไม่มีสายใช้อะไรถ่านใช้สายชาร์จเป็นแบบชาร์จไฟนะครับตัวนี้สวยงามนะครับตัวนี้ถ้าเป็นช่วงวาเลนไทน์ไม่รับรองนี้ขายดีแน่นอนนะครับเอาไปให้แฟนนะครับวันเกิดวาเลนไทน์อะไรเงี้ยครับตั้งโชว์นี่ถูกใจแน่ๆนะครับเป็นตัวแทนสื่อรักนะครับรูปหัวใจก็อย่าลืมเข้ามาแวะมาอุดหนุนกันได้นะครับที่ gadgetmashow.com นะครับและสำหรับใครนะครับที่ชื่นชอบนะครับของเล่นแปลกๆนะครับของขวัญวันเกิดแปลกๆอย่างนี้นะครับก็สามารถติดตามนะครับกดปุ่มสับตะไคร้นะครับที่มุมขวาล่างนี้ได้เลยนะครับกดเลยครับรออะไรครับกดสิครับแล้วเจอกันใหม่นะครับคลิปหน้าครับผม